การสอนไอนะครับเพื่อที่จะเอาเสมหะออกจากทางเดินหายใจส่วนต้นนะครับเริ่มจากให้คนไข้นะครับหายใจเข้าเต็มที่แล้วกั้นไว้นะครับหายใจเข้าเต็มที่ครับกั้นไว้ฝึกเป็นจังหวะอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วปล่อยลมหายใจออกนะครับทีนี้นะครับหลังจากกั้นไว้นะครับจะให้ออกแรงไอออกจากปากให้เต็มที่นะครับโดยจะต้องปล่อยออกให้แรงเต็มที่นะครับแล้วก็เสียงจะก้องกังวานนะครับกั้นไว้ครับครับลากเสียงไอให้ยาวเปิดคอให้กว้างนะครับทำอีกครั้งหนึ่งครับครับดีมากครับ